ก็สวัสดีครับโยผมแม่เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวปู่กราฟนะครับหรือวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือซึ่งเป็นปู่ของลูฟี่นะครับแล้วก็เป็นพ่อของดราก้อนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัว3 ดาวที่จะมาตามกิจกรรมนะครับซึ่งตอนนี้ก็มาแล้วนะแต่เขาให้แลกถึงแค่4 ดาวนะครับก็คือที่เหลือก็ไปหาชิ้นส่วนเองนะครับซึ่งกราฟเนี่ยจะเป็นสายโล่สีเขียวนะครับซึ่งสกิลของเขานะครับสกิล1เนี่ยจะเป็นการกระโดดนะครับแล้วก็เอาหมัดทุบลงพื้นนะครับส่วนสกิล2เนี่ยจะเป็นการทุ่มลูกปืนใหญ่ไปนะครับก็คือมันจะโยนไปเรื่อยๆนะครับส่วนสกิลติดตัวของเขานะครับผมจะขึ้นรูปนะครับ3 2 1นะครับเทรดแรกของเขานะครับก็คือเมื่อคุณอยู่ในธงสมบัติของตัวเองเนี่ยจะลดดาเมจที่ได้รับลง 30% นะครับส่วนเทรด2เนี่ยที่ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับก็คือเมื่อทำให้ศัตรูเนี่ยล้มนะครับจะฟื้นฟู HP 10% นะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือเมื่อเราเลือดเยอะกว่า 70% นะครับจะบูสต์คูลดาวน์สกิล2เนี่ยเป็น 50% นะครับนี่ก็คือข้อดีของกราฟนะครับนี่ก็เป็นสกิลคร่าวๆของเขานะครับนั่นก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าไป
invincible.ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวมังกี้ดีกราฟหรือปู่ลูฟี่นะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งคุณก็จะเป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย